ฐานิสสตอรี่นำเสนอจันทราสดงตอนทรราชเย็นชาบท34ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามฐานิสสตอรี่กดซับกดกระดิ่งด้วยนะครับรอจนไม่เห็นเงาร่างของเพียรหลานแล้วหลีซูซูจึงก้าวเข้าไปในรอยแยกฟ้าดินหมุนวนนางยังตั้งตัวไม่ติดก็ร่วงตกลงไปจากกลางอากาศไม่รู้ผ่านไปนานเพียงใดร่างของหลีซูซูกระแทกพื้นนางครางเสียงเบาหนึ่งทีหลีซูซูค่อยๆลุกขึ้นนางเจ็บจนไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องให้ดีปีศาจจิ้งจอกยังคงเอาคืนนางเป็นครั้งสุดท้ายคงเพราะก่อนหน้านี้สั่งสมความแค้นกันมาจึงจงใจทำให้หลีซูซูเจ็บตัวสักหน่อยไม่บอกนางว่าเข้ามาในเวร้างแล้วร่างกายจะดิ่งลงไปไม่หยุดเช่นนี้สถานที่ที่นางอยู่เหมือนสุสานแห่งหนึ่งกลางอากาศมีสิ่งที่คล้ายเท่าธุลีปลิวอยู่บนท้องฟ้ากลับมีพระจันทร์สีน้ำเงินดวงหนึ่งหลีซูซูจ้องพระจันทร์ดวงนั้นครู่หนึ่งด้วยความฉงนโกววิพูดขึ้นนั่นคือจันทราปีศาจมีอยู่เฉพาะในเหวร้างเท่านั้นหลีซูซูเอ่ยกับมันฉะไหนเจ้าจึงฟื้นขึ้นมาเล่าโกววิกล่าวตอบท่านจะไปหาเต่าเทวะข้าไม่วางใจพยายามโดนเท่าธุลีในอากาศให้น้อยที่สุดเท่าธุลีเหล่านี้ล้วนกลายรูปมาจากปราณขุนตอนนี้ท่านอยู่ในร่างของมนุษย์ธรรมดาสัมผัสมากจะอายุสั้นได้ผู้จบมันจึงนึกขึ้นได้ว่าบุพภาเหนือพิภพอยู่ในร่างของหลีซูซูคำพูดนี้เท่ากับเปล่าประโยชน์ดวงชะตาในชาตินี้ของนางถูกลิขิตเอาไว้แล้วเพียงแต่ไม่รู้จะตายอย่างไรเท่านั้นหลีซูซูเงยหน้ามองไปปากทางเข้าเหวร้างมีแต่ความรกร้างวังเวงวัชพืชขึ้นอยู่ทั่วดินบนพื้นส่งกลิ่นเน่าเหม็นคาวงูแมลงหนูมดไต่คลานไปมายังมีค้างคาวหลายตัวเกาะอยู่บนต้นไม้ใช้ในตาแดงฉานจับจ้องหลีซูซูโกววิเอ่ยอธิบายพวกมันล้วนเป็นปีศาจระดับล่างไม่ต้องสนใจพวกมันพวกเราไปหาท่านผู้อาวุโสเต่าเทวะก็พอหลีซูซูพยักหน้าแหวกวัชพืชเดินเข้าไปข้างในท่านผู้อาวุโสจะอยู่ที่ใดหรือโกววินิ่งคิดครู่หนึ่งและตอบว่าสงครามใหญ่ระหว่างเทพกับมารครั้งก่อนผ่านมาหลายหมื่นปีแล้วเต่าเทวะมีสายเลือดเสวียนอู่ยุคบรรพการเขาเฝ้าพิทักษ์เวร้างมาหมื่นปีไม่แน่อาจจะหลอมรวมเข้ากับเวร้างไปแล้วเขาเป็นเทพองค์สุดท้ายในโลกการเพิ่มจำนวนของเทพเดิมเป็นเรื่องยากอยู่แล้วสายเลือดบรรพการยิ่งมีน้อยนักปุถุชนบำเพ็ญเพียรเพื่อไขว่คว้าหามาราคารามรากสูงสุดกลายเป็นเทพทวารถวยเทพที่มีสายเลือดของเผ่าสวรรค์เหล่านั้นได้กลายเป็นความมั่นคงปลอดภัยของสามพิภพไปแล้วพวกเขาต่อสู้จนตัวตายจ่ายค่าตอบแทนอย่างแสนสาหัสเพื่อกำจัดพยามารตนก่อนและปีศาจระดับสูงผู้บำเพ็ญเพียรในภายหลังปฏิบัติตามคำสั่งของพวกเขาเดินทางมายังเวร้างเพื่อผนึกมารปีศาจเป็นครั้งคราวบัดนี้พยามารหนุ่มกำลังจะฟื้นตื่นเทพสวรรค์และมนุษย์ธรรมดาไม่มีผู้ใดสามารถสะกดพยามารองใหม่ไว้ได้อีกโกววิรู้สึกสลดใจอยู่บ้างมันเอ่ยว่าเจ้านายน้อยท่านต้องทำให้สำเร็จนะหลีซูซูตอบข้ารู้นางหยิบตะบันไฟอันหนึ่งออกมาจุดให้แสงสว่างข้ายังหวังว่าลูกศิษย์สำนักเหิงหายสักวันจะสามารถลงจากเขาไปฝึกฝนตนเองได้ผู้คนในโลกมนุษย์ไม่จำเป็นต้องงอขายบุตรแลกอาหารโกววิพูดสายเลือดของเผ่าเทพองค์สุดท้ายเฝ้าเวร้างอยู่เพียงลำพังอดทนกับความเงียบเหงาเดียวดายมานับหมื่นปีบางทีห้วงรับรู้ของเขาอาจกลายเป็นต้นไม้ต้นหนึ่งหรือหญ้ากอหนึ่งในเหวร้างไปแล้วท่านสังเกตให้มากหน่อยปีศาจอย่างจิ้งจอกเจ็ดหางหนีออกจากเวร้างไม่รู้ว่าท่านผู้อาวุโสทราบหรือไม่โกววิถอนหายใจต่อให้เขารู้ก็มิอาจเดินออกจากเหวร้างไปจับปีศาจที่หลบหนีออกไปได้ถึงอย่างไรมารปีศาจเป็นพันเป็นหมื่นยังคงถูกผนึกไว้ที่นี่ทั้งสองพูดคุยกันพลางสอดสายตามองไปรอบด้านเหวร้างเหมือนสุสานขนาดใหญ่แห่งหนึ่งที่อ้าปากมืดทะมึนน่ากลัวรอบด้านมิอาจแยกแยะทิศทางได้ประหนึ่งสถานที่รกร้ายจุดสิ้นสุดบริเวณที่หลีซูซูเดินผ่านถึงขั้นมองเห็นโครงกระดูกสีขาวหลายโครงโกววิพูดขึ้นปีศาจระดับล่างที่ถูกโยนลงมาในเวร้างและผนึกไว้ในอดีตบัดนี้อาจเติบโตกลายเป็นปีศาจระดับสูงแล้วส่วนปีศาจระดับสูงในตอนนั้นก็คงแก่ตายอยู่ในเวร้างแล้วเป็นแน่ทว่าปีศาจไม่ยึดถือจารีตธรรมเนียมไม่แน่อาจให้กำเนิดมารปีศาจน้อยในเวร้างปีศาจบางกลุ่มความสามารถในการสืบพันธุ์อ่อนแอแต่บางกลุ่มความสามารถในการสืบพันธุ์ก็แข็งแกร่งโกววิไม่เอ่ยถึงปีศาจที่มีนิสัยมากราคาพวกนั้นกลัวว่าจะเป็นการสอนสิ่งที่ไม่ดีให้เด็กน้อยอย่างหลีซูซูของตนแต่ที่น่ายินดีคือพยามารมิได้ทิ้งทายาทไว้หาไม่แล้วโลกต้องวุ่นวายแน่โกววิคิดอย่างชั่วร้ายว่ามีความเป็นไปได้ที่พยามารอาจจะไม่ค่อยถนัดเรื่องอย่างว่าประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่าพยามารนิสัยโหดเหี้ยมชอบการเข็นข้าแต่ไม่ได้บอกว่าชอบหลับนอนกับสตรีแม้กระทั่งฐานถ่ายจิ้นก็ไม่ยกเว้น
แต่ไม่รู้ว่าเขากับองครักษ์ฝ่ายขวาที่ลือกันว่างามล้ำเลิศผู้นั้นมีความสัมพันธ์กันหรือไม่หลีซูซูโพล่งออกมากระทันหันมีเสียงไม่ต้องให้โกวาวิบอกนางก็รีบหาที่ซ่อนตัวในทันทีด้านข้างเป็นโครงกระดูกหลายโครงหลีซูซูดันโครงกระดูกเหล่านั้นออกไปข้างนอกกลั้นหายใจและซ่อนตัวอยู่ด้านหลังโขดหินสีดำเสียงฝีเท้าสเปซปะดังลอยมาหลีซูซูลอบมองออกไปเบื้องหน้ามีงูหลายตัวกำลังล้อมลงน้ำแข็งลงหนึ่งไว้สตรีที่ตัวเป็นมนุษย์หางเป็นงูเดินวนรอบลงน้ำแข็งเอ่ยเสียงขุ่นว่าสั่งให้พวกเจ้าไปหารอยแยกพวกเจ้ากลับหาของสิ่งนี้ออกมาเจ้าพวกไม่เอาไหนงูน้อยแลบลิ้นตอบซื่อนี่อย่าโกรธเลยพวกข้าเพิ่งจะเห็นรอยแยกของสิ่งนี้ก็ตกลงมาจากท้องฟ้าแล้วกระแทกใส่พวกข้าจนหมดสติรอจนพวกข้าฟื้นขึ้นมารอยแยกก็หายไปแล้วปีศาจงูที่มีชื่อว่าซื่อนี่ทศปั่นป่วนพิเคราะห์ลงน้ำแข็งนี่เป็นมนุษย์ผู้หนึ่งพวกเจ้ากลับถูกมนุษย์เด็กผู้หนึ่งกระแทกจนหมดสติไม่ง่ายเลยกว่าข้าจะสร้างหยกร้ายแดนออกมาได้กลับต้องมาแตกในมือของตัวโง่งมอย่างพวกเจ้านางเดือดดาลยิ่งนักสุดท้ายฝืนคมโทสะไว้เลียริมฝีปากช่างเถอะไม่ได้กินมนุษย์มานานแล้วกินเขาเสียเลยดีกว่าพลางแต่มือบนโลงศพและพยายามจะเปิดออกแต่แล้วประกายสีทองดุจเข็มเล่มหนึ่งกลับพุ่งออกมาซื่อหนีสูดปากพลางหดมือกลับมือของนางถูกลวกจนกลายเป็นสีแดงฉานวงใหญ่นางจ้องเด็กน้อยด้วยความตระหนกระคนสงสัยครั้งนี้แววตามีความสนใจเพิ่มขึ้นหลายส่วนโรงน้ำแข็งที่สร้างจากวารีอ่อนได้ยินคำพูดนี้แล้วโกวาวิประหลาดใจมากเช่นกันช่วงสงครามใหญ่ระหว่างเทพกับมารวารีอ่อนเคยไหลลงสู่โลกมนุษย์ครั้งหนึ่งแต่เวลาผ่านมาหลายปีตามหลักน่าจะหลงเหลืออยู่ในโลกมนุษย์ไม่มากค่อยๆสูญหายไปแล้วไม่รู้ว่าใครเก็บรวบรวมวารีอ่อนไว้ทั้งยังคิดหาวิธีสร้างโรงน้ำแข็งหลีซูซูถามขึ้นทันทีโรงน้ำแข็งที่สร้างจากวารีอ่อนมีประโยชน์อย่างไรหรือโกวาวิตอบรักษาร่างกายไม่ให้เน่าเปื่อยประคองชีวิตไว้ไม่พูดถึงเรื่องอื่นแค่การทำให้วารีอ่อนจับตัวเป็นโรงน้ำแข็งก็ยากมากแล้วคนที่อยู่ในโรงน้ำแข็งจะต้องมีความสำคัญมากแน่ๆหลีซูซูคิดวิเคราะห์สรรพคุณไม่ต่างจากไข่มุกหมิงหลัวสักเท่าไรนี่นาโกวาวิรีบแย้งไม่เหมือนกันไข่มุกหมิงหลัวทำได้เพียงรักษาศพไม่ให้เน่าเปื่อยแต่โรงน้ำแข็งวารีอ่อนสามารถซ่อมแซมร่างกายมีประโยชน์กว่าไข่มุกหมิงหลัวมากระหว่างที่หลีซูซูกับโกวาวิพูดคุยกันในมือของปีศาจงูตนนั้นปรากฏแสงสีน้ำตาลพยายามจะละลายลงน้ำแข็งโกวาวิอ่านความคิดของนางออกจึงเอ่ยว่าหากท่านคิดจะช่วยเด็กผู้นั้นทางที่ดีควรทำอย่างลับๆปีศาจงูไม่สามารถละลายวารีอ่อนได้ในช่วงเวลาสั้นๆรอนางจากไปแล้วทิ้งงูตัวน้อยให้อยู่เฝ้าท่านค่อยพาคนจากไปหลีซูซูเอ่ยตอบได้เป็นเช่นที่โกวาวิว่าปีศาจงูวุ่นวายอยู่พักหนึ่งก่อนจะจากไปทิ้งงูน้อยให้เฝ้าลงน้ำแข็งไว้งูยั่วเยี่ยมากมายเห็นแล้วชวนให้รู้สึกขนพองสยองกล้าวที่เดียวหลีซูซูดูแขนตนเองที่ขนลุกจนดูเหมือนหนังไก่ก่อนจะฉีกชายกระโปรงกัดนิ้วมือให้เลือดออกและวาดยัน2 แผ่นเลือดเนื้อที่หลอมรวมเข้ากับบุพาเนื้อพิภพแล้วมีประสิทธิภาพยิ่งกว่าผงชาติที่ทำจากเลือดของสัตว์ดุร้ายเสียอีกหลีซูซูทำมือมุทราไปยันกลายรูปเป็นเหยี่ยวตัวหนึ่งที่มีแววตาคมกริบทะยานเข้าไปในฝูงงูเหยี่ยวเดิมเป็นคู่ปรับของงูอยู่แล้วพวกมันตื่นตระหนกลนลานครู่หนึ่งจึงพบว่าเหยี่ยวยักษ์ย้ายตัวนี้ไม่กินพวกมันกรงเล็บตะปบลงน้ำแข็งและบินจากไปโดยไวเหยี่ยวบินมาตรงหน้าหลีซูซูนางปิดยันแผ่นดึงลงบนล้มแข็งไม่มีเวลามองโฉมหน้าของเด็กน้อยในลงน้ำแข็งรีบหดทั้งคนและลงน้ำแข็งให้เล็กลงโดยเร็วหลีซูซูเก็บลงน้ำแข็งใส่แขนเสื้อแล้วโกยอ้าวทันทีโกวาวิพูดวิ่งเร็วหน่อยงูพวกนั้นไล่ตามมาแล้วหลีซูซูไม่กล้าหันกลับไปเวลานี้นางคิดถึงปีกของตนเองเหลือเกินนางวิ่งไปในเวร้างข้างหลังมีงูตามมาเป็นฝูงเพราะดีที่ปีศาจระดับล่างพวกนั้นมีปัญญาไม่เพียงพอหลีซูซูใช้กลตบตาเล็กน้อยพวกมันก็ตามมาไม่ทันแล้วหลีซูซูกำลังจะพลูลมหายใจไหลกลับถูกคนตบด้วยฝ่ามือหนึ่งทีนางยังไม่ทันตั้งตัวคนก็ลอยกระเด็นออกไปแล้วกระอักเลือดออกมาคำหนึ่งซื่อนีบิดตัวมองดูหลีซูซูด้วยแววตาอันตรายโกวาวิพูดแย่แล้วจัดการเด็กไปเรียบร้อยคนแก่กลับโผล่มาอีกหลีซูซูเช็ดคราบเลือดตรงมุมปากไม่มีเวลาคุยกับโกวาวิก็ลุกขึ้นทำท่าจะวิ่งต่อถูกชัดด้วยฝ่ามือเช่นนี้ทำให้นางรู้สึกเหมือนไหล่กำลังจะแตกสลายหากไม่เพราะมีบุพาเนื้อพิภพเมื่อครู่นางคงตายไปแล้วโกวาวิบังเกิดไหวพริบในช่วงเวลาคับขันเจ้านายจะโยนลงน้ำแข็งให้นางดีหรือไม่
แล้วพวกเราค่อยหนีหลีซูซูตอบโยนให้นางพวกเราก็หนีไม่รอดอยู่ดีปีศาจงูไม่มีทางปล่อยพวกนางไปแน่นอนเวลานี้นางรู้สึกคิดถึงฐานไถจิ้นอยู่บ้างคนวิปริตผู้นั้นมีวิธีจัดการกับปีศาจได้ดีทีเดียวแต่กลับสู้ตนไม่ได้เป็นอาวุธที่ไร้กาจในการสังหารปีศาจโดยแท้ร่างของซื่อหนีขยายใหญ่เพียงไม่นานงูเหลือมยักษ์ย้ายลายดำตัวหนึ่งก็ขวางทางไปของลีซูซูไว้ซื่อนีริตาฉนัยตัวเจ้าจึงมีกลิ่นของนางแพทย์สยาผู้นั้นซื่อนีแลบลิ้นสัมผัสกลิ่นในอากาศหลีซูซูถอยหลังอย่างไม่กระโตกกระตากคิดถึงเลือดหัวใจที่เคยถูกดีดเข้ามาตรงหว่างคิ้วตนเจ้าหมายถึงเทียนหรานหรือปีศาจงูตอบเจ้ารู้จักนางแพทย์สยานั่นด้วยหลีซูซูคิดในใจที่แท้เป็นศัตรูของเพียนหรานนี่เองก็ไม่แปลกล้วนอยู่ในเหวร้างเหมือนกันเงยหน้าไม่พบก้มหน้าก็ต้องเจอวันยังค่ำแต่ปีศาจงูไร้กาจกว่าปีศาจจิ้งจอก7 หางยังเห็นได้ชัดยามอยู่ในเงื้อมมือของปีศาจงูกระบวนท่าเดียวหลีซูซูยังสู้ไม่ไหวด้วยซ้ำหลีซูซูก็ลอกตารอบหนึ่งใช่รู้จักข้าเป็นศัตรูกับจิ้งจอก7 หางตัวนั้นปีศาจงูไม่ร้อนใจสังหารนางตามข้าสีหน้าประหลาดใจว่าจิ้งจอก7 หางนางแพทย์สยานั่นไม่ใช่จิ้งจอก9 หางหรอกหรือผ่านไปครู่หนึ่งปีศาจงูก็หัวเราะฮ่าที่แท้ก็อย่างนี้เองนางแพทย์สยาเพียรร้านฝืนฝ่ารอยแยกออกไปหางขาดไป2 หางตะบะหลายพันปีถูกทำลายแต่เจ้ายังมีชีวิตอยู่เช่นนั้นแสดงว่านางต้องตายแล้วแน่นอนหลีซูซูอึ้งงันไปเดิมที่เพียรหรานเป็นจิ้งจอก9 หางหรือพอคิดถึงเหตุการณ์เมื่อครูที่ปีศาจงูสั่งให้งูน้อยไปสำรวจเส้นทางนางเข้าใจแล้วมารปีศาจคิดจะผ่านรอยแยกออกไปแทบจะต้องจ่ายค่าตอบแทนมหาศาลตะบะหลายพันปีหรืออาจเป็นหมื่นปีจะถูกทำลายสิ้นแต่ก่อนปีศาจงูน่าจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเพียรหรานทว่าเพียรหรานที่หนีออกไปร่างกายอ่อนแอยิ่งแม้กระทั่งมนุษย์ธรรมดายังสู้ไม่ได้ไม่แปลกที่ปีศาจงูจะไม่กล้าหนีออกไปเองได้แต่เฝ้ามองเท่านั้นปีศาจงูแลบลิ้นถึงเจ้าจะเป็นศัตรูของนางแต่ข้าก็ยังจะกินเจ้าอยู่ดีพูดจบนางก็ฟาดหางลงมาหลีซูซูเตรียมพร้อมอยู่ก่อนแล้วจึงหลบพ้นอย่างบุดบิดและวิ่งหนีไปหลีซูซูวิ่งหนีโดยไม่เลือกทางไม่ทันได้มองว่าเบื้องหน้าเป็นสถานที่ใดพยายามหลบเลี่ยงไปมาอย่างเปลืองแรงมากปีศาจจงหยอกเย้าหลีซูซูอย่างใจเย็นนางยกมือขึ้นหลีซูซูลอยขึ้นกลางอากาศกุมคอตนเองไว้อย่างเจ็บปวดซื่อหนีคลี่ยิ้มชั่วร้ายพลางรวบนิ้วมือแน่นแค่มนุษย์ตัวเล็กๆคิดจะสู้กับข้าหรือลงน้ำแข็งในแขนเสื้อหลีซูซูร่วงลงบนพื้นคืนสู่ขนาดเดิมโลหิตบนตัวนางหยดลงบนลงน้ำแข็งซื่อหนีสนุกสนานกับการได้เข็นข้าไม่ทันสังเกตว่าลงน้ำแข็งวารีอ่อนสั่นสะเทือนทำท่าว่าจะหลอมละลายโกวาวีเห็นสถานการณ์ร้ายแรงเดิมทีคิดจะทุบหม้อข้าวจมเรือไม่คิดว่าลงน้ำแข็งจะหมุนติ้วและพุ่งเข้ามากระทันหันก่อนจะโจมตีซื่อหนีจนถอยไปซื่อหนีแผดเสียงร้องโหยหวนวารีอ่อนทั้งหมดหลอมละลายอยู่บนตัวนางกลายเป็นงูเหลือมยักษ์ย้ายเกลือกกลิ้งอยู่บนพื้นหลีซูซูร่วงตกลงพื้นเด็กน้อยใบหน้าขาวซีดผู้หนึ่งกำลังมองนางอย่างเลื่อนลอยหลีซูซูอดทนกับความเจ็บเห็นท่าทางอ่อนปุกเปียกของเด็กน้อยแล้วย่อตัวลงตรงหน้าเขามาพี่สาวแบกเจ้าหนีเองดวงตาเปียกขึ้นของเด็กน้อยจ้องมองนางกางแขนออกและเกาะหลังนางไว้หลีซูซูอดทนกับกลิ่นคาวโลหิตที่ตีขึ้นมาในลำคอแบกเด็กน้อยวิ่งโซซัดโซเซเด็กน้อยเกาะอยู่บนหลังนางอย่างนิ่งสงบยังหันกลับไปมองปีศาจงูแวบหนึ่งด้วยเขาเม้มริมฝีปากว่าปีศาจตามมาอีกแล้วเด็กน้อยเห็นนางวิ่งอย่างลำบากถึงเพียงนี้จึงบอกว่าท่านวางข้าลงแล้วหนีไปเถอะหลีซูซูตอบถ้าเจ้าอยากช่วยข้าจริงๆสังเกตหน่อยว่าควรหนีไปทางใดดีเด็กน้อยอึ้งงันไปสุดท้ายพูดอย่างลังเลทางซ้ายมือดูเหมือนจะมีสารบรรพชนอยู่หลีซูซูรักษาม้าตายเยี่ยงม้าเป็นตัดสินใจวิ่งไปทางซ้ายซื่อหนีไล่ตามมาพอเห็นสารเบื้องหน้าสีหน้าก็เปลี่ยนไปนางจ้องหลีซูซูกับเด็กน้อยอย่างไม่สบอารมณ์กัดฟันและจากไปหลีซูซูวิ่งเข้าไปในสารบรรพชนเด็กน้อยหันกลับไปมองปีศาจไม่ได้ตามมาแล้วโกวาวิพูดอย่างตื่นเต้นยินดีเจ้านายน้อยดูตรงนั้นสิตรงบ่อรองที่ขาดการบำรุงรักษามีบุรุษผมขาวผู้หนึ่งนั่งหลับตาอยู่บนตัวเขาไม่มีไอปีศาจรอบด้านเปล่งแสงสีขาวอ่อนโยนรอบกายยังมีกระแสปราณบริสุทธิ์ศักดิ์ที่มิอาจจับต้องได้ครั้นรู้สึกว่าเขตอาคมของตนสะเทือนบุรุษผมขาวก็ลืมตาขึ้นช้าๆจะบรรยายดวงตาคู่นี้อย่างไรดีอ้างว้างเดียวดายคล้ายจะเย็นชาแต่ก็เปี่ยมด้วยความเวทนาเห็นใจหนึ่งดวงตาแทนเวลาหมื่นปีหลีซูซูเหมือนจะเห็นเวลาที่ผ่านพ้นไปอย่างเชื่องช้าในดวงตาคู่นั้น
พอคิดว่าทั้งที่เขาเป็นเทพองค์หนึ่งกลับต้องเฝ้าเวร้างเพียงอาศัยอยู่ในสถานที่ที่ไม่เห็นแสงตะวันตลอดการร่วมกับมารปีศาจนับไม่ถ้วนหลีซูซูก็รู้สึกแสบจมูกหลีซูซูวางเด็กน้อยลงโขกศีรษะอย่างเคารพนบหน้าอกท่านผู้อาวุโสข้าผู้น้อยหลีซูซูด้วยความจำเป็นจึงบุกรุกเข้ามาที่นี่รบกวนท่านขอท่านโปรดอภัยด้วยดวงตาสีเงินของบุรุษผมขาวจ้องมองนางหาได้มีแววตำหนิไม่กลับกันในดวงตากลับมีแววยินดีหลายส่วนในที่สุดเจ้าก็มาเสียทีหลีซูซูร้อนตาขึ้นอย่างประหลาดใจเด็กน้อยข้างหลังก็งุนงงมากเช่นกันบุรุษผมขาวไม่ได้พูดต่อทว่าอึดใจต่อมาเด็กน้อยก็หมดสติไปบุรุษผมขาวตรงหน้าเอ่ยกับหลีซูซูเจ้ามานี่เถิดหลีซูซูรีบก้าวเข้าไปเดินเข้าไปใกล้จึงพบว่าร่างของบุรุษผมขาวโปร่งแสงแล้วเขายกมือขึ้นนิ้วมือแตะที่หว่างคิ้วของนางนั่นเป็นตำแหน่งของรอยแต้มสีแดงดุจชาติในร่างเดิมของหลีซูซูนามของข้าคือจี้เจ๋อเขาพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนอาการบาดเจ็บภายในของหลีซูซูที่เกิดจากปีศาจงูถูกรักษาจนหายอย่างช้าๆนางเบิกตาที่ตาขาวตาดำตัดกันชัดเจนจ้องมองจี้เจ๋อตาไม่กระพริบในตาสีเงินของเขาเจือยิ้มลูกผมนางเบาๆเจ้าเข้มแข็งทีเดียวหลีซูซูได้รับคำชมจากเทพองค์สุดท้ายในโลกก็เผยลักษณะของเด็กน้อยออกมาอย่างหาได้ยากนางรู้สึกวางตัวไม่ถูกจึงยิ้มอย่างขัดเขินแม้แต่โกวาวิยังประหลาดใจเจ้านายน้อยท่านเขินเป็นด้วยหรือจี้เจอลูกตาเอ่ยโกวาวิก้าวชั้นฟ้าหายากยิ่งนักคราวนี้เป็นโกวาวิที่ทำตัวไม่ถูกบ้างตั้งกี่ปีแล้วที่ไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นสิ่งใดกันแน่จี้เจอเอ่ยนามของมันกระทันหันทำเอามันรู้สึกใบหน้าร้อนเผาไปหมดจี้เจอมิได้เปิดโปงความประดักประเดิดของโกวาวิพูดกับหลีซูซูด้วยน้ำเสียงเนิบช้านุ่มนวลข้าเฝ้าเวร้างมานานเกินไปพลังเทพค่อยๆสูญหายเหวร้างเริ่มเกิดรอยแยกโลกนี้กำลังจะมีมารปีศาจอาละวาดหลีซูซูตอบว่าข้าผู้น้อยมาด้วยเรื่องนี้บิดากับผู้อาวุโสทั้งหลายหวังว่างวาลี่จะสามารถเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อ500 ปีก่อนได้ถอนกระดูกมารักหยุดยั้งมิให้พญามารฟื้นตื่นขอท่านผู้อาวุโสโปรดชี้แนะหนทางด้วยเถิดจี้เจ๋อพูดการถอนกระดูกมารมิใช่เรื่องง่ายดายถึงเพียงนั้นไม่ว่าต้องเสียสละสิ่งใดเจ้าล้วนยินดีอย่างนั้นหรือหลีซูซูพงกศีรษะอย่างจริงจังในตาสีเงินของจี้เจ๋อกระจ่างใสบริสุทธิ์เขาไม่ได้เอ่ยคำพูดให้กำลังใจทั้งไม่ได้เอ่ยวาจาชวนให้ท้อใจเพียงพูดอย่างเข้าอกเข้าใจว่าเมื่อเป็นเช่นนี้เจ้าก็ไปลองดูเถิดเขาแบมือออกบนนั้นเป็นไข่มุกที่เปล่งประกายสีทองเม็ดหนึ่งไข่มุกลอยจากฝ่ามือของจี้เจ๋อมายังมือของหลีซูซูโกวาวิพิเคราะห์อย่างละเอียดนี่คือหยาดน้ำตาดับวิญญาณข้าได้ยินมาว่าหยาดน้ำตาดับวิญญาณสามารถแปลเปลี่ยนเป็นตะปูศักดิ์สิทธิ์9 ดอกตอกลงในร่างของมารร้ายแต่ไม่มีใครเคยเห็นหยาดน้ำตาดับวิญญาณมาก่อนเทพจะแตกดับเท่านั้นจึงจะเสกหยาดน้ำตาดับวิญญาณออกมาได้หลีซูซูเงยหน้าเปล่งเสียงอึกอักว่าท่านจี้เจ๋อยิ้มน้อยๆใช่ข้ากำลังจะแตกดับน้ำเสียงเขาสุขุมราบเรียบหลีซูซูกับโกวาวิต่างไม่รู้จะพูดอะไรดีผ่านไปพักใหญ่โกวิก็เอ่ยถามเสียงค่อยหยาดน้ำตาดับวิญญาณต้องทำอย่างไรจึงจะกลายเป็นตะปูดับวิญญาณเพื่อถอนกระดูกมารได้เรื่องนี้ไม่เคยมีใครทำมาก่อนไม่ว่าใครล้วนไม่มีประสบการณ์จี้เจ๋อมองหลีซูซูหนทางเดียวในการถอนกระดูกมารในโลกคือการเปิดหัวใจของพญามารทำให้หยาดน้ำตาแปรเปลี่ยนเป็นตะปูศักดิ์สิทธิ์9 ดอกแล้วค่อยตอกลงไปบนหัวใจเขาทีละดอกหลีซูซูตะกุกตะกักเอ่ยถามอย่างเหลือเชื่อเปิดหัวใจของเขาไม่กระมังไม่ใช่ความหมายอย่างที่ข้าเข้าใจกระมังจี้เจ๋อแย้มยิ้มเจ้าเป็นคนเฉลียวฉลาดจะต้องเข้าใจความหมายของข้าแน่ผนึกของเวร้างจะถูกทำลายภายใน3 ปีอย่างแน่นอนเจ้ามีเวลาเพียง3 ปีเท่านั้นที่จะใช้ตะปูศักดิ์สิทธิ์ตอกลงบนหัวใจเขากระนั้นจี้เจ๋อมองนางพลางเอ่ยเสียงแผ่วโลกนี้น้อยคนนักที่รู้ว่าพญามารหาได้มีใหญ่รักไม่หลีซูซูกำหยาดน้ำตาดับวิญญาณในมือแน่นคราวนี้โกวาวิตะลึงงันไปด้วยหลีซูซูยังอยากพูดอะไรอีกทว่าจี้เจ๋อกลับหลับตาลงอีกครั้งเสียแล้วองค์เทพผมขาวร่างกายค่อยๆโปร่งแสงและสูญสลายไปกลางอากาศก่อนจะจากกันถ้าชอบก็ฝากกดติดตามฐานิชสตอรี่กดซับกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไป